สวัสดีครับที่เห็นอยู่จะเป็นไขควงไฟฟ้ารุ่นใหม่จาก Hotto นะครับตัวนี้ก็เป็นรุ่นล่าสุดที่เขาออกมาวางขายเพื่อที่จะให้สามารถรับงานหนักได้รับงานชิ้นใหญ่ได้นะครับปกติ Hotto จะขายไขควงที่สำหรับงานอิเล็กทรอนิกส์นะชิ้นเล็กๆอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่จะมาพร้อมหัวไขควง25ชนิดนะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะรับงานใหญ่ได้สบายสังเกตดูนะหัวไขควงเขาจะใหญ่มากนะครับเป็นดอก S2 นะก็คือดอกใหญ่ตัวนี้ก็เป็นหกเหลี่ยมมาตรฐานนะครับสามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ได้ทุกรูปแบบเลยใช้กับไขควงไฟฟ้าก็ได้นะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นไขควงไฟฟ้าที่รับงานสบายๆงานใหญ่ได้ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะประกอบจักรยานนี้ครับก็สามารถใช้ได้นะตัวนี้ดึงออกมาได้เลยนะครับขนาดใหญ่มากมาดูที่ดอกไขควงกันก่อนนะครับดอกไขควงคิดว่ามีทุกรูปแบบนะมีแฉกใหญ่แฉกเล็กตรงกลางนะครับแล้วก็จะมีดอกหกเหลี่ยมด้วยหกเหลี่ยมเล็กจนไปถึงหกเหลี่ยมใหญ่นะครับอันนี้ก็ถือว่าดีมากเลยนะผมมีแบบมือตัวนี้ก็มีไขควงไฟฟ้ามาเพิ่มนะครับแล้วก็มีไขควงแบนนะตัวนี้ก็แบน2แบบนะครับมีสี่เหลี่ยมด้วยตัวเนี้ยสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับแล้วก็มีแบบแง่งด้วยแบบนี้มีสามเหลี่ยมด้วยคิดว่างานจีนเนี่ยสามเหลี่ยมพวกนี้ได้ใช้นะครับแล้วก็มีดอกรูปดาวเล็กจนถึงยาวใหญ่ต้องบอกว่าไขควงชุดนี้เหมาะสำหรับงานขนาดใหญ่นะจักรยานอิเล็กทรอนิกส์ก็มีต้องเป็นชนิดใหญ่นะครับอย่างเช่นเครื่องออกกำลังกายหรือว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านนะครับแล้วก็ส่วนด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยนะครับตัวนี้ก็เป็นดอกไขควงมาตรฐานที่เขาใช้กันนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวเพิ่มความยาวตัวนี้ก็สามารถประกอบกันได้เลยต้องบอกว่าตัวนี้เป็นหกเหลี่ยมมาตรฐานสามารถใช้งานได้ตัวนี้เป็นแม่เหล็กด้วยนะเป็นแม่เหล็กสามารถที่จะดูดได้ค่อนข้างดีนะครับเนี่ยไม่หล่นออกแบบมาได้ดีมากครบถ้วนนะตัวนี้ก็เป็นแม่เหล็กด้วยเลยนะครับแล้วก็ตัวเครื่องสามารถปรับได้3ระดับนะระดับที่1 2 3เป็นแรงบิดนะครับแรงบิดที่1เนี่ยเหมาะสำหรับงานขนาดเล็กงานเบาอันที่2งานประกอบภายในบ้านทั่วไปอันที่3งานหนักเช่นประกอบจักรยานเครื่องออกกำลังกายที่เป็นเหล็กแล้วก็ต้องการที่จะใช้แรงบิดสูงนะครับสังเกตดูข้อมูลของเขาก็ตามนี้เป็น Hotto หรือ Hoto 3.6 โวลต์สกรูไดเวอร์คิดนะครับตามนี้นะสเปคแล้วก็โมเดลนะครับถือว่าออกแบบมาได้ดีผมชอบตรงชาร์จ USB-C นี่แหละที่สามารถชาร์จได้เร็วนะครับ USB-C ก็เป็นพอร์ตชาร์จมาตรฐานทุกวันนี้มาพร้อมกับการเปิดปิดนะครับเนี่ยกดไม่ต้องเปิดค้างนะสามารถกดแล้วหมุนได้เลยเนี่ยหมุนถอนนะครับหมุนถอนเนี่ยสามารถใช้แบบนี้ได้เลยหมุนเข้าแล้วก็คลายออกนะครับเสียงเบาด้วยสามารถใช้งานในบ้านได้เหมาะมากๆผมใช้แล้วรู้สึกว่าชอบกับแรงบิดของเขาเนื่องจากว่าตัวนี้ขนาดใหญ่พอดีมือนะเป็นงานหนักก็จะต้องแรงบิดสูงแบบนี้แหละด้านหน้าจะมีไฟอัตโนมัติถ้าเกิดคุณเริ่มเปิดใช้งานตรงนี้จะมีไฟติดนะครับสามารถที่จะเพียงพอกับการส่องหัวน็อตนะตรงนี้สามารถที่จะหมุนได้ปรับได้แบบนี้นะมาพร้อมกับลอนนิดหน่อยทำให้ไม่ลื่นมือนะ1 2 3นะครับถือว่าออกแบบมาได้จับถนัดมือตรงนี้เป็นสักๆด้านๆนิดนึงเนี่ยมันแน่นเหนียวมือดีมากๆนะครับเหมาะกับการหมุนนะสามารถที่จะหมุนโดยที่ไม่ต้องกดก็ได้หมุนมือก็ได้นะครับแรงบิดสูงได้สบายมากเขาออกแบบมาเพื่อแรงบิดสูงอยู่แล้วกับไขควงใหญ่แบบนี้นะตัวนี้มาพร้อมกล่องที่สามารถพกพาได้สะดวกนะครับสามารถที่จะจับง่ายปิดง่ายเนี่ยปิดแค่นี้เลยแล้วก็ใส่กล่องก็ได้หรือจะจับไปแบบนี้ก็ได้นะครับออกแบบมาเพื่อให้ใช้งานได้สะดวกและรวดเร็วผมรู้สึกว่าชอบกับการออกแบบของเขาด้านล่างไม่มีรูนะวางบนความชื้นได้น้ำหกไม่เข้าขอแค่อย่าหกราดก็พอผมสังเกตเห็นตัวนี้มาพร้อมฝาปิดที่เป็นระบบล็อกอัตโนมัตินะเนื่องจากตรงนี้เป็นแม่เหล็กเนี่ยสังเกตดูตรงนี้เป็นแม่เหล็กพอเราปิดไปธรรมดาปุ๊บนี่คือปิดสเต็ปแรกนะแล้วเขาจะเลื่อนมาด้านหน้าเองนะครับเปิดก็ต้องถอยไปนิดนึงแล้วก็เปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับแต่ถ้าปิดปุ๊บปิดลงมาเขาจะเลื่อนมาด้านหน้าเองสังเกตนะเนี่ยครับปุ๊บล็อกพอล็อกแล้วก็ไม่ออกเยี่ยมเลยนี่คือความเท่นะครับแล้วก็ความรอบคอบของเขาสามารถที่จะล็อกได้ในตัวนะครับไม่หลุดนะนอกจากว่าเราจะเลื่อนมาถอยหลังมาหลุดละนี่คือจุดที่รู้สึกว่าละเอียดดีนะครับมาพร้อมคู่มือการใช้งาน make it happen นะครับคู่มืออธิบายมีหลายภาษานะสามารถที่จะ
ดูรายละเอียดแล้วก็ส่วนประกอบได้ง่ายๆนะครับตัวนี้ก็เป็นวิธีเปิดไฟวิธีปรับเปลี่ยนนะครับสังเกตดูการชาร์จทอร์กนะครับนี่เขาบอกว่าทอร์กเลเวลไหนกับงานอะไรนะเบอร์1 2 3แค่นี้เลยครับภาษาอังกฤษจะมีอยู่นิดเดียววิธีการใช้ไขควงไฟฟ้าก็ง่ายมากๆออกแบบมาได้ถูกกับมือช่างถูกกับการใช้งานของช่างมันดูธรรมดาแต่ก็ได้ผลดีครับกรณีที่เป็นดอกจีนนะครับดอกที่เป็นสามเหลี่ยมแบบเนี้ยก็สามารถที่จะหมุนอุปกรณ์จีนได้ง่ายๆเห็นไหมครับหมุนได้สะดวกมากเนี่ยนะครับแรงบิดสูงออกมาแล้วเนี่ยครับก็โอเคมากๆเลยตัวนี้เป็นกล่องกันน้ำนะครับผมจะลองหมุนกล่องกันน้ำดูว่าทอร์กเขาจะเป็นยังไงบ้างลองแบบงานในบ้านนะครับเราปรับทอร์กเป็นเบอร์1นะเบาๆก่อนนะครับตามนี้ใช้ไขควงรุ่นมาตรฐานที่เขาให้มานะครับก็จะลองหมุนเข้าไปการหมุนก็กดด้านหน้านะโอเคนะครับเขาหยุดเองเลยพอดีเป๊ะเลยนะกับเบอร์1ก็พอกับการหมุนกล่องกันน้ำแบบนี้นะครับตัวนี้เป็นกล่องอเนกประสงค์นะถือว่าเยี่ยมแนบสนิทพอดีนี่คือสุดแล้วนะเราสังเกตของน็อตคือสุดพอดีเป๊ะนะครับถ้าเกิดว่าหมุนแรงกว่านี้อาจจะหวานได้ลองสังเกตดูว่าหมุนสุดหรือเปล่านี่ครับเขาหยุดได้สวยงามมากระบบการหยุดของเขาถือว่าเยี่ยมเลยโอเคโอ้ผมรู้สึกชอบมากเลยกับไขควงฮอตโต้รุ่นนี้นะครับลองถอดประกอบเปลี่ยนหลอดไฟครับตัวนี้เป็นงานไฟฟ้าเบาๆนะสบายมากกับงานไฟฟ้าแบบนี้นะครับทอร์กเขาสูงจริงๆรุ่นนี้นี่นะก็ออกมาแล้วนะครับเป็นขันพลาสติกหมุนแรงไม่ได้ถ้าเกิดหมุนแรงเนี่ยมีโอกาสเกียร์หวานแบบนี้เราต้องค่อยๆประคองด้วยนะเพราะว่าทอร์กก็สูงมากโอเคพอละผมกลัวมันหวานกรณีที่เราต้องการที่จะขันน็อตหรือว่าคลายน็อตแน่นมากๆจริงๆไม่ต้องกดนะครับสามารถที่จะใช้มือบิดได้นะใช้มือบิดแรงๆจริงๆก็สามารถคลายออกมาได้แบบนี้นะครับแมนนวลก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราแมนนวลพอแล้วเราก็กดให้เขาคลายแบบไฟฟ้าอัตโนมัติออกมานะครับถ้าเกิดหมุนเข้าไปเนี่ยครับอันนี้คือสุดแล้วทอร์กสูงมากๆเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าต้องการหมุนเพิ่มด้วยมือของเราแน่นกว่าหนักกว่าไขควงอยู่แล้วก็แบบนี้เลยครับหมุนเพิ่มนะครับแบบแมนนวลเข้าไปได้เลยนะครับอันนี้ก็ใช้งานได้ปกติอันนี้ก็ถือว่าแน่นกว่าไขควงทำได้นะเพราะว่ามือเราเนี่ยมันแข็งกว่าไขควงอยู่แล้วนะครับนี่สามารถหมุนต่อได้อีกนะนิดหน่อยนะแล้วก็ดันแน่นมากๆเนี่ยครับแบบนี้เลยกรณีที่เราต้องการใช้กับงานเยอะๆมากๆก็ถือว่าเพียงพอนะเขาบอกว่าสามารถที่จะขันน็อตได้ยาวๆเลย800ตัวสำหรับแบตเตอรี่การชาร์จ1ครั้งนะครับก็จริงๆขึ้นอยู่กับความยาวของน็อตด้วยนะถ้าเกิดว่าน็อตยาวๆมันก็จะให้พลังงานเยอะนะครับตอนนี้ก็คลายออกมาแบบนี้นะครับคลายออกมาได้เลยตัวนี้คือผมเปิดเบอร์2นะผมจะเปิดทอร์กเบอร์3นะครับแล้วก็หมุนเข้าไปตอนนี้ก็หมุนน็อตนะโอ้โหทอร์กเยอะขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะถอดได้ง่ายๆนะครับประมาณนี้เลยแต่ก็ต้องบอกตามตรงว่าไขควงเป็นตัวช่วยนะครับไม่สามารถที่จะหมุนแรงมากๆสุดๆเท่ามือคนได้มือคนเนี่ยหมุนได้มากกว่าอยู่แล้วแต่ว่าไขควงเนี่ยเพิ่มปริมาณทำให้เราไม่เมื่อยนะครับสามารถใช้งานได้ดีตัวนี้ตอบสนองได้แรงจริงๆนะครับทอร์กเขาดีมากๆออกแบบมาได้พอดีจับถนัดมือผมรู้สึกว่าชอบแล้วก็ใช้งานได้ดีสำหรับคนที่ชอบไขควงแนวตรงแบบนี้กับงานทั่วๆไปงานในบ้านประกอบจักรยานประกอบเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวนี้น่าจะเหมาะดีนะครับจากหัวไขควงที่ให้มาทั้งหมด25แบบผมก็รู้สึกว่าน่าจะครอบคลุมอุปกรณ์ไฟฟ้าอุปกรณ์ต่างๆในบ้านโต๊ะตู้เตียงรถจักรยานอื่นๆเครื่องใช้ไฟฟ้าใหญ่เล็กก็คิดว่าน่าจะตอบโจทย์ครับตัวนี้ก็เหมาะมากๆเลยกับไขควงที่มาพร้อมทอร์กสูง3ขนาดนะครับเบอร์1 2 3นี่ถือว่าแรงมากกับการประกอบโต๊ะตู้เตียงถือว่าเหลือเฟือนะครับช่วยให้เราสบายแล้วก็งานเราเสร็จเร็วขึ้นก็ถือว่าโอเคมากๆครับกับฮอตโต้รุ่นนี้นะครับ